รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในการแข่งขันสุดเข้มข้นรอบที่ผ่านมาบนอารีนาแห่งนี้ครับได้เกิดการช่วงชิงตำแหน่งอัลฟาแต่เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงเบสเบต้าก็ยังไม่สามารถช่วงชิงตำแหน่งอัลฟาได้ครับทำให้อัลฟาทั้ง 4 คนยังคงอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมและวันนี้ครับการหาเบสเบต้าจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกับรอบ Survival Betaเหล่าเบต้าทั้ง 4 ทีมครับจะต้องแข่งขันเพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดและเบต้าที่โดดเด่นที่สุดในทีมที่ดีที่สุดจะกลายเป็นเบสเบต้าและมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟากับโจทย์เพลงที่ต้องแสดงทัศนคติสไตล์สะท้อนถึงตัวตนในโจทย์เพลง Swag ครับการแข่งขันในครั้งนี้จะยังเข้มข้นและจริงจังเพราะมีเบต้าที่จะต้องออกจากการแข่งขันถึง 4 คนซึ่งจะเป็นใครบ้างนั้นผลการตัดสินอยู่ที่คุณผู้ชมทั้งประเทศครับเช่นเคยครับการตัดสินผลงานของเหล่าเบต้าในวันนี้จะมาจากกรรมการทั้ง 4 ท่านของเราต้อนรับกรรมการครับสวัสดีครับสวัสดีครับสดใสดูทุกคนหน้าตาสดชื่นพร้อมกับการตัดสินในวันนี้มากๆถูกต้องไหมฮะ โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากครับอยากเห็นความสวักแล้วตอนนี้สวัก อยากเห็นอะไรจากทุกๆทีมครับกับโจทย์ในวันนี้โจทย์ Swag อย่างแรกเลยอยากเห็นการพัฒนาการครับ มีข่าวกระซิบมาบอกว่าวันเนี้ยจะมีเบต้าหลายๆ คนแจ้งเกิด เราอะรอดูแล้วว่าจะเป็นใครครับ เรารอดูครับ ผมว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่เหมาะที่สุดสำหรับรายการนี้เลยนะ มันเหมาะกับหมาป่ามากอะความสแวกความแบบความล่าเหยื่อความแบบกัดกัน ทุกคนจะต้องแบบแสดงสัญชาตญาณดิบออกมา สัญชาตญาณดิบเลยเหรอ พี่แดนฮะ โดดเด่นชัดเจนซ้ายสุดขวาสุด ก็คือไม่ยืนกลางเวทีเลย ไม่ไปขวาเท่านั้น ไม่ถึงอารมณ์ของตัวตนของตัวเองอะ โอ ฮะ เค เขาออกมาให้มันชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องบอกว่าคำว่า swag ครับ มันคือ attitude นะ มันคือวิธีคิด มันไม่ใช่เรื่องของสไตล์เพลง ต่อให้คุณจะได้เพลงที่มันน่ารัก คุณก็สามารถ swag ได้ อยากดูคำว่า swag ที่ตีโจทย์ตีความคำว่า swag ของคุณของแต่ละคนเนี่ย อยากให้มันชัดเจนอะรอดูครับ ฟังความคาดหวังจากกรรมการไปแล้วนะ แต่น้องๆครับ EP นี้พิเศษ ความพิเศษเพิ่มเติมนะฮะในรายการของเราในวันนี้ครับ เพราะว่าเรามีศิลปินจาก GMM TV มาร่วมชมการแข่งขันในฐานะคุณผู้ชมนะฮะ ต้อนรับกันเลยนะครับ คุณซีทวินันท์โอมพวัตน์นิโยไตร อาร์มวีรยุทธ์และพี่ก๊อตจิทัชกรสวัสดีครับ ดีใจมากที่ได้เจอกับทั้ง 5 ท่านวันนี้มาร่วมรายการของเราทราบมาว่าเป็นแฟนๆรายการอยู่แล้วด้วย รู้สึกไงบ้างอ่ะที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ใน Alpha Arena แล้ว เป็นเกียรติมากครับ เรากำลังศึกษาเรื่องการเต้นอยู่ด้วย เราก็อยาก ศึกษาเรื่องการเต้นเหรอ ใช่เพราะว่าเรากำลังเรียนเต้นอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้เก่งขนาดแบบพวกน้องๆครับ ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้เยอะกว่านี้ ก็เป็นเกียรติมาก ๆสำหรับผม เพราะว่าผมก็มีโอกาสเห็นแต่ในทีวี ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสมานั่งอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ได้ดูน้อง ๆ ทุกคนที่พร้อมจะมาเพอร์ฟอร์แมนซ์ให้เราดูในวันนี้ครับผม แต่ว่าอาร์มเป็นคนหนึ่งที่เคยได้ร่วมงานกับน้อง ๆ แล้วด้วยถูกต้องไหม มีโอกาสได้ไปดูน้องๆ ได้โชว์แบบสดๆ ในมินิโชว์ตอนที่ถ่ายสเปเชียล EP ขนาดมาเป็นแบบว่ามินิโชว์ยังทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นวันนี้ผมจะได้ดูแบบว่าเต็มสตรีมเต็มรูปแบบตั้งตารอครับ นิโอล่ะครับนิโอ อย่างแรกก็เป็นเกียรติจริงๆนะครับที่ได้มารับชมแบบสดๆเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูมาบ้างแล้วครับสำหรับโปรเจกต์อัลฟาแล้วก็เห็นน้องๆเนี่ยแค่โบกมือบ๊ายบายกันยังเท่เลย ถ้าปกติโบกมือบ๊ายบายกันหวัดดีอัลฟาเขาไม่โบกอย่างนี้นะฮะเขาโบก นิโอ ขอบคุณจริงๆครับที่ให้โอกาสผมมาเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะให้โอกาสผมมานะครับ ทำไมล่ะนิโอทำไมจะไม่ให้โอกาสน้องมาล่ะ อยากมาดูของจริงสักทีเป็นเกียรติมากๆที่ได้เห็นน้องๆเก่งกันมากครับใช่ แหม
พี่ก๊อตจิด้วย เห็นมานานแล้วอัลฟา น้องๆทั้ง 4 คนทางด้านนี้ก็น่ารักมาก ก่อนนะเอาผ้าอยู่นี่ วันนี้จะได้เห็นแล้วการแสดงของน้องๆจะเป็นอย่างไร ตัวตนของน้องๆจะเป็นอย่างไร พี่จะมานั่งจิ้มเลยแต่ละคน จิ้มเอาไปทำอะไรฮะ จิ้มกับกะปิมั้งคะอะไร เดี๋ยวก่อน มาดูแววดูว่าใครที่จะว่าไปได้ไกลบ้างค่ะ อ่ะงั้นเพื่อประเดิม Alpha Arena นะ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันละกัน เราจะประเดิมด้วยโชว์ของ Alpha ครับ ย้ำเลยว่าไม่มีผลต่อการเข้ารอบหรือว่าตกรอบ Alpha พร้อมไหมฮะ พร้อมครับ นี่พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ กับโจทย์เพลง Swag เช่นเดียวกันครับ เชิญกันเลยกับจ่าฝูงทีม Alpha บน Arena เลย อัลฟาของเราทั้ง 4 อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่าเคยมีการท้าชิงบัลลังก์แล้ว แต่โค่นไม่ลง วันนี้มาโชว์อะไรให้กรรมการแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูครับ วันนี้เป็นทรงอย่างแบดครับผม เพลงฮิตว่ะ นาทีนี้มันต้องเพลงนี้แล้วอ่ะ ใช่ นะไปไหนก็ต้องเพลงนี้แล้วครับ มันเป็นเพลงที่แบบมันแปลกมากเลยนะ เด็กๆชอบมากเลยอ่ะเด็กอนุบาลชอบมาก ใช่ใช่ เด็กไป จริงๆ จริงๆ เด็กบ้าน เด็กจริง อ๋อ เด็กเหรอเด็กประถมชอบมากเพลงนี้ ชอบมากเลยฮะ ใช่ครับชอบมาก เพลงนี้ต้องการ energy นะ อยากดู energy ของอัลฟาว่าทรงอย่างแบดเนี่ย มันสวกจริงเปล่าขอดูหน่อย ทรงอย่างแบดสแวกอย่างบ่อย เอาล่ะ น้องๆ พร้อมแล้วนะ พร้อมครับ นี่คือการแสดงเพื่อทำให้เห็นถึงศักยภาพว่าเราคืออัลฟาตอนนี้ถึงเวลาของทีมอัลฟากันแล้วครับกับเพลงทรงอย่างแบดแบดบอย ผมเตรียมความเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์มาสิ่งถนัดของผมก็คือเพลงร็อกใช่ไหมผมจะไม่โชว์ให้ทุกคนดู ผมกับเพื่อนก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยครับ ต่างคนก็ต่างไปดูท่อนร้องของตัวเองมา ไปดูฟีลลิ่งของตัวเองมาว่าควรจะทำยังไง ผมไปทำการบ้านมา พูดถึงแบบสตอรี่ที่เราจะเล่าเรื่อง เราอยากให้มูดของโชว์เราออกมาแบบไหน อยากจะไฮป์คนดูแบบไหน รอบที่แล้วเป็นแบบว่ามีความไม่รู้จักกันอยู่ แต่พอเรารู้ตรงนั้นปุ๊บเราได้รับคอมเมนต์มา แล้วก็ปรับจูนกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น ครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบจะกลมกล่อมมากขึ้น Yeah I've been going like in a story เธอช่วยดูดีและช่วยรีแคปอยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหนพอจะครองใจเธอได้ไหมก็คนนี้น่าตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวมความกล้าจะเข้าไปคุยอย่างเป็นลิ้นแต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็ต้องปล่อยเธอเป็นหนุ่มแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยเต้หน่อยให้ได้แหวยืนหน่อย วิ่งในแอร์กล้าหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอจะไม่มันยากจังคนนี้มันตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวมความกล้าเธอเข้าไปคุยอย่างเฟรนลี่แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอเป็นหนุ่มแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอกกูรอตรงนี้ให้เธอมาก่อนชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอกกูรอตรงนี้ให้เธอมาก่อนไม่ชอบผู้ชายแบดเหรอครับทรงยังแบดแบดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยผู้ชายแบดบอยแบดยังบอยเธอไม่รักฉั
bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปก็ไม่ต้อง good boy นะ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  so no bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปก็ไม่ต้อง good boy ทรงอย่างแบดบอยจากอัลฟา ว้าวมากค่อนข้างจะสแวกเลยสแวกแบบสแวกเลย เท่ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรแบบนั้น ก็สมกับที่ไปโชว์อัลฟาเลยครับ มันมีความสแวกอยู่ในนั้นจริง แล้วก็รู้สึกว่า 4 คนเป็นสีที่เอามารวมกันแล้วมีเสน่ห์มาก ก่อนที่จะถามกรรมการนะ เก็บอารมณ์ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราคอมเมนต์กันทีเดียว ตัวแทนคุณผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่า น้องๆเป็นไงบ้างนิโอ หมาป่าก็คือหมาป่าดูดันจริง ๆ เลยอ่ะที่เขาต้องแบดโอ้โห สมมติเขาทำเนี่ยโคตรเท่โคตรสแวกคิดภาพถ้าเราทำนะแบดสุดยอดมากจริงๆอ่ะแบบมันเท่มันดูดีไปหมดเลยอ่ะไม่ได้แบบชอบใครเป็นพิเศษรู้สึกว่าชอบแบบมวลรวมมาก attitude ดีมากถึงผมจะได้รู้ว่า attitude ไปว่าอะไรก็เถอะ ดีมาก ชอบโชว์มากเลยเนอะซีบ้างซีครับ ผมรู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาเราทุกๆ ทีเวลาเขาเต้น หรือว่าร้องไปด้วย มันต้องมีสมาธิพอสมควร ผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด มาที่กรรมการกันบ้าง ถึงแม้ว่าไม่ได้ต้องตัดสินหรือว่าลงคะแนนก็ตามเถอะนะฮะ แต่ว่าอยากฟังมุมมองกรรมการ ดูเหมือนพี่แดนจะเอนจอยเป็นพิเศษเลยเมื่อกี้ ถ้าให้ผมปล่อยจอยผมเอนจอยอยู่เลย โชว์ไหนที่ปล่อยจอยนี่ผมไม่เอนจอย โอเค ต้องบอกว่าเก่งนะก็สมแล้วที่อยู่บนเก้าอี้นั้น โชว์ดีมีมิติก็แอบหวั่นตัวเองเหมือนกัน พอเห็นพัฒนาการของน้องๆแบบเพิ่มขึ้นในทุกๆวีคกลัวว่าวีคต่อๆไปมันจะไม่มีอะไรให้คอมเมนต์ ชื่นชมแบบพิเศษคนหนึ่งก็คือวิลเลียมน่าจะดูแบดจากข้างในมากที่สุดมีความอาจจะด้วยคาแรคเตอร์ของวิลเลียมก็ได้ไอตอนแบดมันถึงใจจริงๆ ผมเริ่มเชื่อว่าเขาเป็นวงแล้วนะฮะ เพิ่งเข้าใจว่า อ๋อ การที่เราเป็นแฟนพันธ์แท้วงหนึ่งมันเป็นยังไงอ่ะ เราติดตามเขาเราเห็นเขาเมื่อแต่แรก เรารู้ว่าเขาแต่ละคนเด่นแนวไหน แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเขาลดความเป็นตัวเองลงมานิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับโชว์แต่ละโชว์ เราว่ามันมีความแบบกลมกล่อมขึ้นอ่ะ คือเราดูบนเวทีแล้วแบบมันมีครบทุกรสชาติอยู่ในนั้น ผมกลัวว่าเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วมันกลายเป็นว่าเบต้าพัฒนาอัลฟาพัฒนาเขาเนี่ยเราต้องวิ่งให้เร็วเพื่อจะไปชาเลนจ์เขาให้ได้เขาพัฒนาไป10เราต้องพัฒนาประมาณ20เพื่อเอาให้ทันให้ได้ ภูมิใจมากครับวันนี้สมกันแล้วที่เป็นอัลฟาครับสมมาก ขอบคุณครับพี่โตครับพี่กางส้มครับว่าไง มันคือการสร้างมาตรฐานที่ผมรู้สึกว่าเบต้าอาจจะต้องเหมือนที่พี่โตบอกว่าถ้าเขาทำ10แล้วทำ20อ่ะคือมันต้องไปอีกอ่ะยิ่งเขาได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะมันจะยิ่งน่ากลัวมากเพราะเขาจะยิ่งเป็นทีมเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณได้เป็นเบสเบต้าคุณต้องงัดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีมาสู้กับเขาให้ได้เลยนะไม่งั้นเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะอัลฟาเซตนี้นะครับมันเหมือนว่าเป็นบอยแบนด์วงหนึ่งที่พอมีโจทย์หนึ่งมาไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงซึ้งเพลงน่ารักเขาพร้อมแล้วนะที่จะรับทุกอย่างก็ต้องชมว่าทุกคนรู้โพสิชันตัวเองมากขึ้นในทุกๆอาทิตย์ก็ไม่รู้จะชมใครอ่ะเพราะว่ามันเป็นวงที่ดีอ่ะเป็นวงที่ดีแล้ววงหนึ่งครับ เยี่ยมมาก แบบเต็มที่โว้ยแบบได้หนังใจได้ฐานเป็นเด็กอนุบาลฝันน้ำนมแล้ว ทุกคนดีใจทุกคนแฮปปี้เห็นกรรมการแฮปปี้เพื่อนๆแฮปปี้กระโดดกันตบมือก็แบบวินาทีที่อยู่บนสเตจตอนนั้นมันแบบอิ่มใจมันฟูใจไปมากเลยครับ จอยกันไปเป็นที่เรียบร้อย เตือนกรรมการกันหน่อยว่าเราปรับโหมดกันแล้วนะฮะเข้าสู่ความเข้มข้นของการแข่งขันเพราะนี่คือการแข่งขันในรอบ Survival Beta ครับไปพบกันเลยครับกับทีมแรกของการแข่งขันใน EP นี้ทีม S4 ครับอันนี้น้องๆสแวกหรือโดนตัวไหนมาฮะเนี่ย มาแบบ
พลังล้นหลามมากพร้อมไหมฮะ พร้อมมากครับ โอ้โห ดูทรงแล้วพร้อมมากๆ มากับเพลงอะไร เพลงทนครับผม ทนครับกรรมการว่าไงเพลงนี้ เพลงนี้นี่แบบว่าติดกระแสแบบฮอตฮิตนะไปทั่วโลกเลย ซึ่งจุดเด่นของเพลงนี้เรามองว่ามีความเสียดสีกวนๆบางอย่างอยู่ที่ชัดเจนมากๆคาดหวังว่าสิ่งนี้มันจะแสดงออกมาให้เราได้เห็น เราว่ามันต้องสุดอะ งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาดูโชว์ของน้องๆกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ถึงเวลาของทีมเบต้า S4 ครับกับเพลงทน สำหรับการฝึกซ้อมของทีมเราเนี่ยมันยากมากเพราะว่าแต่ละคนแบบมีบุคลิกที่แบบต่างกันมากๆ แต่พอเราฝึกกันหนักขึ้นแล้วก็หาจุดตรงกลางได้ มันก็แบบรู้สึกว่าทีมนี้ไปด้วยกันได้ดีมากๆ ความพร้อมของทีมวันนี้พร้อมมาก ตั้งแต่อยู่โปรเจกต์นี้มาเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบทำโชว์ได้พร้อมที่สุดแล้วแล้วอยากแบบให้ทุกคนแบบได้เห็นศักยภาพของทีมเราจริงๆ ก็อยากให้คนดูเห็นความสวักแล้วก็ความกวนครับ การกวนแบบขิงๆนิดนึงเล่นหูเล่นตา โชว์ให้ทั้งโปรเจกต์เขารู้ไปเลยว่าเราอะมันสวายกันแค่ไหน พี่ไม่มีลุยวิตโตมีแต่นี่ก่อนโตเรื่องนักของงานใต้นอนเพราะต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลกับพี่ไม่มีบาลงแถมข่าวรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลวันๆเอาแต่เติมเงินทองพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีได้ชอบคนที่มันไม่ถนัดพี่กะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีเพิ่นโทรมาหาให้เงินไปดีกว่าให้เงินไปดีกว่าตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเติมอย่าไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆวนอยู่เก่าๆเดิมๆให้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตกันใหม่ถูกใจจะไปเลยเกินบังเอิญมีนัดน้องเก็บน้องนุ๊กน้องลอยกันเนี่ยได้ดีเพลินต้องช่วยพี่ยกค่าคอนโดอยู่รู้ไว้นอกแต่โทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ไว้นอกแต่โทนพี่ไม่มีบาลองแถมข่าวรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะรู้ไว้นอกแต่โทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ไว้นอกแต่โทนผมยังเช้าพร้อมมาพี่เลยแต่ยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่ฉันแต่ไม่ได้ดื้อมันไม่ได้ดื้อพี่ฉันก็เปิดถึงรักเก่านั่งโศกเศร้าอยู่เมื่อคืนรักเก่าในแสนน่าภาพเป็นเพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่น1 2 3 4 5 6 7ลืมไปนี่วันลำคืนตั้งที่ครอบแม่ไปบอกให้เตือนอะไรพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนจะเล่นจะเจอเพราะชอบคนเป็นแบบพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตน้องคงน้ำแต่น้องว่าต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลกับพี่ไม่มีบ้านกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตน้องคงน้ำแต่น้องว่าต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลกับพี่ไม่มีบ้านหรอกแต่ค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรล ทีมเบต้า S4 ว้าว แล้วก็รู้สึกว่าเราเอนจอยแล้วเราอยากมาเอนจอยมากที่สุด โอ้วันนี้ฉันปล่อยสุดมากภูมิใจมากครับที่ทำมา ก่อนหน้านี้คิดว่าทีมเราท่าเต้นยากแล้วแหละ พอมาเจอทีมเขาโอ้โห กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ไปเลย ทีมนี้แบบทำผมช็อกมาก เพลงชื่อว่าทนนะ แต่ดูเหมือนน้องๆ ไม่อยากจะทนที่จะเป็นเบต้าอีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมฮะ อยากจะมาเป็นอัลฟาแล้ว ต้องถามทั้ง 5 คนครับ เป็นไงบ้างตัวแทนสำหรับรายการโอม ผมรู้สึกว่าแต่ละคนถ่ายทอดความเป็นตัวตนออกมาชัดเจนมากนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือน้องทุกคนสนุก
ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ เหมือนเราเข้าไปแบบบัมบัมบัม บัมให้เด็กมันดูหน่อย บัมให้เด็กมันดูหน่อย บัมไปนั่งบัลลังก์นู้นดีกว่า เดี๋ยวได้นั่งบัลลังก์แน่ ขอบคุณครับกรรมการล่ะจะชอบใจหรือเปล่านะฮะถามกันหน่อยดีกว่าพี่โตครับ โอ้เซอร์ไพรส์กับเวอร์ชันนี้เหมือนกันนะครับ ชมอย่างแรกคือชมทีมเวิร์กผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจทำมีเซอร์ไพรส์ให้ดูเยอะอะเหมือนกับเราเก็บไปว่าเดี๋ยวสักพักก็มีคนนี้ตีลังกาอีกนิดนึงก็คือจะกระโดดขึ้นไปตีลังกาเป็นกายกรรมอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้น่ารักวางโชว์มาได้ดี คราวนี้มีสิ่งหนึ่งที่พี่ฝากไว้เวลาเราตั้งใจมากๆเราซ้อมมาเยอะมากๆอะเราขึ้นบนเวทีอะมันจะมีความตั้งใจมากๆ จนลืมไปว่าเราต้องเอนจอยกับเพลงสำหรับพี่นะเพลงเนี้ยคอนเซปต์ความสแวกในเพลงเนี้ยโทษนะมันคือคำสั้นๆเลยคือมันคือกวนนะสังเกตไหมว่าเมื่อไหร่ที่น้องทำอะไรที่มันกุนเช่นท่อนบัมท่อนอะไรที่มันกุนเนี่ยคนจะเฮตลอดเพราะมันสื่อสารว่าเนี่ยสแวกมันต้องการแค่นี้ในบางมุมสำหรับพี่รู้สึกว่าตั้งใจเต้นจริงจังไปหน่อยแค่นั้นเองพี่รู้สึกว่ามันน่าจะปาร์ตี้กว่านี้เอนจอยกว่านี้ผมคิ้วขมวดตลอดเวลาเลยอะผมพยายามจะคิดว่าถ้าเป็นผมจะตีโจทย์เพลงนี้ยังไงอะผมชื่นชมแล้วกันว่าแต่ละคนก็โฮสิ่งที่ตัวเองต้องโฮได้ดีแบบพิมก็เต้นแรงแชมป์ก็เท่อะคือทุกคนก็มีความชิลมีความอะไรเอาเป็นว่าผมว่าน้องทำได้ดีในโจทย์ที่มันยากขนาดนี้ครับคือในการโชว์ทุกโชว์เนี่ยมันจะมีช่วงที่มันสำคัญมากๆตอนเริ่มต้นของเพลงเมื่อกี้เนี่ยตอนต้นที่ขึ้นอินโทรมาเราไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่พูดตลอดเรื่องใหญ่ของพี่คือเรื่องอินเนอร์ว่ะคือไม่ต้องเล่นใหญ่หรือพยายามจะทำอะไรเลยถ้าข้างในมันใช่นึกออกปะคือข้างในเราแบบจะสื่อหรือแม้กระทั่งการกวนอย่างเงี้ยเพลงนี้มันพูดถึงเรื่องแบบเรื่องเงินถูกปะเรื่องแบบใครรวยใครจนนู่นนี่มันจะมีท่าตอนที่ท่อนที่บอกว่าแต่พี่นะไม่มีตังค์แล้วมันเป็นท่าแบบอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องเน้นให้คนเข้าใจก่อนว่าแบบโอเคนี่มันเป็นเรื่องที่เรากำลังจะพูดเสียดสีกับเรื่องนี้อีกอันหนึ่งฮุกสุดท้ายดนตรีมันอัดในห้องส่งทุกคนแบบเชียร์กันเต็มที่แต่เมื่อกี้มันเชียร์ไม่ขึ้นว่ะจำไว้นะในทุกท่าทางมันต้องมีประโยคอะไรก็ได้ซ่อนอยู่ซึ่งยิ่งประโยคชัดเจนแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะท่าเรามันจะออกเองโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำไปพี่แอบเสียดายเพราะว่าจริงเพลงนี้มันควรจะต้องเห็นความสแวกแบบสุดกวนแบบโอ้โหมันสามารถทำให้ทุกคนเห็นเสน่ห์ของพวกคุณได้เลยแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนทุกคนตั้งใจเต้นให้แรงเต้นให้ดีมันมีแต่ความแบบดีนะสุดนะใหญ่นะแต่มันความรู้สึกมันหายอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่ตั้งใจซ้อมตั้งใจเต้นตั้งใจร้องละมันต้องรู้แล้วว่าเราจะตั้งใจสื่อสารอะไรด้วยกัน as a team ด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับพอฟังคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจได้เพราะว่ามันค่อนข้างตรงเพราะว่าเรายังไม่ได้จูนความเป็นคีย์เวิร์ดของโชว์เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ละเอียดกับมันมากพอจริงๆเราทำกันบ้านมาแบบว่าค่อนข้างเรียบเราก็พลาดตรงนี้ด้วยช่วงหน้าพบโชว์สุดสวกของเบต้า S1 ที่ทำให้บัลลังก์อัลฟาต้องสั่นสะเทือนบอกว่านี่เป็นอัลฟาดิฉันก็เชื่อถ้าวันนี้จะได้1 คนที่จะขึ้นไปชาเลนจ์ผมอยากให้เป็นคุณรอติดตามสักครู่เดียวก็นี่แหละค่ะชีวิตของนีออนสาวช่างฝันเฝ้าร้านซักรีดมิดไนท์ลอนดรีมีลูกค้าซักผ้าหลากหลายชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพี่คะผ้าล้นตู้แล้วค่ะไม่มีใครที่ทำให้ฉันจดจำและอยากจะทำความรู้จักสักเท่าไหร่นอกจากเขาคนนั้นคนที่ทำให้ทุกค่ำคืนของฉันมันสเปเชียลขึ้นมาคุณน่ะคือพระเอกในฝันของฉันเลยนะคะนี่ดูละครเยอะไปเหรอเขาหายไปแค่อาทิตย์เดียวแค่เนี้ยไม่ถึงขั้นต้องเข้าไปร้องไห้ในเครื่องซักผ้าเลยเหรอวันเนี้ยกูต้องหาเขาให้เจอเงินจริงเงินปลอมวะเนี่ยเฮ้ยคุณกระเป๋ามันอยู่ไหนเชี่ยแล้วกูว้าวคุณเป็นคนเอาเงินไปซ่อนกระเป๋าคนอื่นขโมยไปใช่ไหมแรงมากสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือเราต้องตามผู้ต้องสงสัยเริ่มจากคนแรกหนุ่มนักศึกษาที่ฟิตเนสพูดกับผมเหรอครับคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมไม่ใช่คนน่ากลัวผมเป็นคนน่ารักหนูอยากกินนั่นมันสาวคาราโอเกะคนนั้นนี่ก็หมายว่ามีใครบางคนมาขโมยเงินในกระเป๋านี้ไปไงล่ะ
ถ้าเข้าเนี่ยผมไม่ปล่อยผ่าน และเป็นดิวเชื่อสิว่าเงินที่เราได้มาจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปตลอดกาล คุณนั่นกระเป๋าคุณนี่แล้วถ้ามึงสองคนเนี่ยนะหาเงินมาให้กูไม่ได้แล้วก็รับรองว่ามึงสองคนเนี่ยได้ไปขยี้ผ้าในนรกแน่จะบอกไม่บอกก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไปกูทำนั่นกับยักษ์ไม่ชอบควายแกอย่าให้ฉันต้องร้ายนะรู้ป่ะว่าถ้านี่เป็นโมเมนต์ในนิยายอะผมจะเขียนว่าพระเอกนางเอกตามองตาและริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆใกล้กันและจูบกัน แต่ขอโทษนะ มึงสองคนนี้ต้องไปเป็นแฟนกันในนรกว่ะแล้วชาติหน้าเนี่ยค่อยเกิดใหม่กลับมาแก้แค้นกูก็แล้วกันตายซะ It's time to end game แล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเรา สวัสดีครับ คนไหนไอ้ปามาเนี่ยกูไม่เจอนานกูจำไม่ได้หรอก ผมเองครับ นี่พ่อมึงใช้มึงไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลลูกเจ้านายมันเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะ อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวหรอกทำไมมึงถึงจูบกูวะ แค่ผมเห็นคุณหนึ่งสบายใจอะก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ผมสำเร็จแล้ว ติดตามชมเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลก จริงมีเรื่องสำคัญมากๆเลยจะคุยด้วย เรื่องคือวันนั้นใช่ปะ ใช่ อยากรู้มากใช่ปะเราจะเล่าให้ฟังก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าเธอฮอตขนาดนี้เลยอะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่ดูน่าสนใจที่สุดเลย จีนเก็บของไปไหน เราดูพักการเรียน หรอเรื่องอะไรอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้ ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัส Warp ทุกวันจันทร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุธิรักมันรักกัน สุธิรักฆ่าไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ หรือว่ามีคนอื่นที่ยิงมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นไป พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายภูเขาอีกคนนึงนะน้าฝากดูน้องด้วย พี่ต้องถามของขวัญมากกว่าว่าทำไมถึงยังอดทนกับพี่ หนูดีใจนะ ที่วันนี้พี่ภูเขาของหนูกลับมาหนูแค่อยากให้มันจบ อยากให้พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเรามาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 4:30 น.เฮ้ย เรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเล่นโรมิโอกับจูเลียตด้วยวะ ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราอะเจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะ ความรักมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปว่ะ มันอาจจะทำให้กูร้องเพลงหลักอินขึ้น มึงคิดยังไงกับกฎของชมรมที่ว่าห้ามมีแฟนวะ กูจะให้ทุกคนโหวตใหม่ ใครยอมให้มีแฟนได้ยกมือ กูไม่ยอมหรอก กฎก็ต้องเป็นกฎ กูทำเพื่อชมรมนะเว้ย ติดตามชม แฟนผมเป็นประธานนักเรียน ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.แต่รู้เลยนะทุกคนเนี่ยไปทำหน้าก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม ไม่ได้ทำค่ะ น้องทำไมไม่ทำอ่ะทำไมแบบแปลก ช่างแต่งหน้ามันดีค่ะ หน้ามันดูแบบเหมือนไปยกกระชับกันมา เน่ไม่มีใครทำหน้าเลยนะ ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม เผยเที่ยวไทยจริงมีเรื่องสำคัญมากๆเลยจะคุยด้วย เรื่องคือวันนั้นใช่ปะ ใช่ อยากรู้มากใช่ปะเราจะเล่าให้ฟังก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าเธอฮอตขนาดนี้เลยอะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่ดูน่าสนใจที่สุดเลย จีนเก็บของไปไหน เราดูพักการเรียน หรอเรื่องอะไรอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้ ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัส Warp ทุกวันจันทร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.แล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเรามาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย
กลับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาครับ และนี่คือการแข่งขันในรอบ Survival Beta ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 ทีมเรียกว่าเข้มข้นตั้งแต่เริ่มเลยครับ และเบต้าทีมต่อไปครับ ที่จะขึ้นมาทำการแข่งขันต้อนรับกันเลยครับ กับทีม S1 ครับ พลังมาเต็มเช่นเดียวกันทีม S1 มาด้วยความมั่นใจเต็มร้อยซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ เต็มที่ครับ โอเค วันนี้มากับเพลงอะไรครับ แฟนใหม่หน้าคุณครับ แฟนใหม่หน้าคุณ สิ่งที่ฝากบอกเองอย่างแรกเลยเนี่ย เพลงนี้จะแตกต่างจากเพลง Swag ที่เราได้ยินมา อย่าลืมนะ เมโลดี้ท่อนฮุกเพลงนี้เพราะมาก Swag ด้วย แต่ต้องร้องให้เพราะด้วยนะ ไม่ได้กดดันนะ ไม่ได้กดดัน โอเค ได้ฟังความคาดหวังกรรมการแล้วเต็มที่นะ เต็มที่ แน่นอนเพื่อท้าชิงบัลลังก์อัลฟาเอาให้เต็มที่เลยครับ ถึงเวลาของทีมเบต้า S1 กันแล้วครับ กับเพลงแฟนใหม่หน้าคุ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยจะมีทีมเรา 5-6 คน พอ 4 คน พอคนน้อยลงเนี่ย คนเราจะเห็นเรามากขึ้น Energy มันต้องมากกว่าเดิม ผมตีความคำว่า swag ไว้เป็นความมั่นใจ ความเท่ที่มันเป็นตัวเองแต่ต้องทำให้คนดูกรรมการเพื่อนๆเห็นด้วย เพลงนี้กับทีมเราผมรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นจากวันแรกมากๆ มาวันนี้ผมรู้สึกมั่นใจในทีมเรามากขึ้นมากเลย ทีมผมซ้อมกันมาหนักมาก แล้วก็มันอยู่ในจุดที่แบบพวกเราต้องปล่อยออกมาแล้ว ในวันนี้มันคือการปล่อยจอย มันคือการปลดปล่อยมันออกมา แฟนใหม่ดูน่าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรจำดีๆว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจังแฟนใหม่เธอนี่ดูก็จะคุ้นเลยเหมือนกับครั้งที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลยบางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันเลยพบกันฉันแทบสุดเลยไม่บอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันว่ายังงี่เงาได้ไหมเธอเป็นยืนงั้นไม่เชื่อฉันลองพิสูจน์ฉันเลยตอนท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูกทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่คือเสียงใส่หน้านี่พร้อมกับคำพูดคมเอาไว้คมบาดจริงจะบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาซะฉันเบรกกันหน้าทิพย์ตอนแรกกันฉันไม่ใช่ในสายตาเห็นบอกยังอยู่คนเดียวใจโทรศัพท์อยู่ดีๆกลายเป็นไทยนะไม่รู้ต้องเรียกเธอว่าอะไรให้เป็นฉายานั่นก็พี่นี่กันน้องให้เธอเป็นตาตอนไหนมาเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำดีๆว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไม่เพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นใจใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่ามีอะไรใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดมากไปอ้าวแล้วยังไงมันเป็นยังไงเธอบอกฉันว่าไม่ใช่แต่เธอไปงูไม่เหือเขาพัมพันแล้วนะยังงวนอย่างนี้พอถามมาตอนนั้นแท้หลอดเธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอเคค่ะแค่กันเดินฉันเล่าที่คิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราโทษตาแฟนกับเศร้าพี่จะว่าวันหัวว่าหากได้เขาว่าไม่ใช่คนที่เธอเลิกแต่ตาน่ารักอย่างเราเป็นผมไปตามแฟนใหม่น่าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรที่ทำดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจังแฟนใหม่ดูน่าคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรจะไม่ดีในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจังยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นใจสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นใจ
โอ้โหเบต้า S1 ครับว้าว ว้าว บัลลังก์มีสะเทือนไหมไม่รู้สิ ต้องถามตัวแทนคนดูทางบ้านหน่อยดีกว่า แต่ดูเหมือนอยากได้หนุ่มๆเป็นแฟนแล้วแหละพี่กาจินะฮะ สำหรับน้องๆอัลฟานะคะ ไม่บอกว่านี่เป็นอัลฟาดิฉันก็เชื่อเพราะว่าโชว์นี้เอาจริงๆคือดีมากๆ มันมีความหล่อ มันมีความเท่แล้วมันก็มีความแบบน่ารักจริงๆสังเกตน้องๆไม่ได้ออกท่าออกทางอะไรเยอะในบางท่า แต่ว่าเล่นหน้าเล่นตานิดเดียวเองทำให้เรารู้สึกว่าน้องๆมีความกวนมีความน่ารักทำให้โชว์นี้มวลรวมออกมาคือเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณพี่สานีด้วยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เหรอ ดิฉันไม่ใช่สานี้ค่ะ อ๋อโอเคอ่ะมากรรมการกันบ้าง Serious Mode กันได้ เป็นไงโชว์เมื่อกี้ คือตอนแรกที่รู้ว่าจะเล่นเพลงนี้ ก็สงสัยนิดนึงว่าแบบเอาอีกแล้วเหรอ เพลงเพราะอีกแล้วนะ คุณสแวกไงวะ แต่ว่าพอได้ดูโชว์จนจบก็แบบ เฮ้ย มันสแวกจริงว่ะ มันเกิดจากอินเนอร์ของเขาอะอังเปานี่ผมเป็นพ่อเลี้ยงเขาแล้วกันนะ ผมเชียร์มาตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้แบบลูกกูแม่งได้ว่ะ เฮ้ยใบแอบเปล่าพี่อย่างเงี้ย นิดนึง รู้สึกว่าแบบว่าพออินเนอร์มันได้อะมันได้ไปหมดเลยอะที่เด้งออกมาสุดๆเลยคือเดียวนะเดียวเต้นร้องและอินเนอร์ดีมากๆมิวสิกดีมากน่ารักมากนะครับพัดก็เขามั่นใจขึ้นในทุกๆวีคที่เขาเล่นก็รู้สึกว่าตีโจทย์ได้ดีมากทั้ง4คนครับ ตอนแรกที่พี่เห็นรายชื่อของ4คนเนี้ยว่าจะต้องโชว์ด้วยกันเนี่ยพี่นึกภาพไม่ออกนะเพราะว่าเราเห็นแต่ละคนมาในแต่ละวีคอะเราจำเคมีบางอย่างได้ แล้วพอเราเห็น4คนเนี้ยเราแอบมันจะเข้ากันจริงๆเหรอใน4คนนี้แต่ปรากฏว่าเห็นไหมสุดท้ายแล้วถ้าคุณตีความไปในทางเดียวกัน ต่อให้แต่ละคนมันมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างอะแต่ถ้าแบบไปในเวเดียวกันอะโหทั้งโชว์มันไปได้แบบได้ถึงคนดูจริงๆอะ รู้สึกเห็นด้วยกับพี่แกงส้มมาก ตอนแรกเลยอะเคมี4 คนพวกผมอะคนละทางเลยแต่พวกผมก็ไม่ใช่แค่ซ้อมด้วยกันพวกผมใช้ชีวิตด้วยกันเลย แบบลงทุนหารตังค์กันเพื่อไปเที่ยว เพื่อจะได้สนิทกันแล้วแบบเอ้ยมันก็แค่นี้นี่หว่าการสร้างทีมเวิร์กอะมันก็แค่เราต้องใช้ชีวิตด้วยกันเราต้องแชร์กันเราต้องเปิดใจ จะบอกเลยว่าดีมากทุกคนอ่างเปาหล่อมากเท่มากผมชอบมากพัดมีพัฒนาการเยอะมากเลยครับทุกครั้งที่เห็นพัดขึ้นมาก่อนนี้มันจะมีบล็อกความเป็นพี่บี้อยู่ตลอดพี่บี้อันนี้พี่บี้ตรงนะแต่วันนี้ดีขึ้นมิวสิกก็ดีมิวสิกก็โผล่ขึ้นมามากวันนี้แรปก็โผล่มากเดียวคือถ้าอ่างเปาเป็นลูกคุณเดียวก็ลูกผมเลยผมเชียร์เขาทุกอาทิตย์ผมบอกเขาคือสุดยอดวันนี้คือสุดยอดมากพอบอกให้ร้องเพราะร้องก็เพราะเต้นก็ดีหวังในใจนะ ถ้าวันนี้จะได้1 คนที่จะขึ้นไปชาเลนจ์ผมอยากให้เป็นคุณมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยแบบว่าเหมือนจริงปะวะภูมิใจที่แบบตื้นตันอะผมบอกไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ว่าเหมือนผมก็ทำได้อะแบบแล้วมันมีคนเห็น ความรู้สึกแรกก็คืออะไรกันครับเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า4 คนนี้ไม่ได้อยู่ในเรดาร์ผมมาก่อนเลยแต่ว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของทุกคนเลยทำให้แบบทำให้ไฟมันส่องหาทั้ง4 คนให้ผมแบบจดจำแต่ละคนเนี่ยเวลาโผล่มาในซีนของตัวเองเนี่ยมันประทับใจมากๆเลยอะเดียวชอบมากเลยว่ะเดียวดีมากเลยอะแบบคือเราให้เดียวเป็นหัวหน้าทีมของโชว์นี้นะอังเปานี่แบบโหหล่อมากแบบมีเสน่ห์สุดๆเลยอะครับแต่ว่ามีคำเห็นต่างนิดนึงกับพัดคือพัดครั้งนี้ไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่าพี่ยังเห็นจุดบางจุดที่มันต้องบอกยังสู้เพื่อนในเพลงนี้ไม่ได้ความมั่นใจพี่ยังเห็นมีการแอบเหล่แอบพะวงว่าแบบฉันยกมือแค่นี้พอไหมแต่วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมโอเคก็ดีใจด้วยขอบคุณกรรมการครับโดยรวมผมพอใจมากเลยครับไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ด้วยมันภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนมากๆแล้วก็ผมดีใจมากๆที่แบบผมทำได้เต็มที่ทีมเราค่อนข้างเพอร์เฟกต์แล้วผมเชื่อว่าทีมเรามีสิทธิ์ที่จะชนะสูงมาก
ยังเหลืออีก 2 ทีมที่พร้อมจะขึ้นมาแย่งตำแหน่งโชว์ที่ดีที่สุดประจำโจทย์ Swag มันดีกว่าอัลฟาด้วย ช่วงหน้าห้ามพลาด แล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเรา สวัสดีครับ คนไหนไอ้ปามาเนี่ยกูไม่เจอนานกูจำไม่ได้หรอก ผมเองครับ นี่พ่อมึงใช้มึงไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลลูกเจ้านายมันเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะ อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวหรอก ทำไมมึงถึงจูบกูวะ แค่ผมเห็นคุณหนึ่งสบายใจอะก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ผมสำเร็จแล้ว ติดตามชมเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลก จริงผมมีเรื่องสำคัญมากๆเลยจะคุยด้วย เรื่องคือวันนั้นใช่ปะ ใช่ อยากรู้มากใช่ปะเราจะเล่าให้ฟังก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าเธอฮอตขนาดนี้เลยอะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่ดูน่าสนใจที่สุดเลย จีนเก็บของไปไหน เราดูพักการเรียน สอนเรื่องอะไรอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้ ติดตามชม The Warp Effect รูปลับ รหัส Warp ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่ View เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุธิรักมันรักกัน สุธิรักฆ่าไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ หรือว่ามีคนอื่นที่ยิงมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นไป พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายภูเขาอีกคนนึงนะน้าฝากดูน้องด้วย พี่ต้องถามของขวัญมากกว่าว่าทำไมถึงยังอดทนกับพี่ หนูดีใจนะ ที่วันนี้พี่ภูเขาของหนูกลับมา หนูแค่อยากให้มันจบ อยากให้พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเรามาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 4 ทุ่มครึ่ง เฮ้ย เรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเล่นโรมิโอกับจูเลียตด้วยวะ ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราอะเจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะ ความรักมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปว่ะ มันอาจจะทำให้กูร้องเพลงหลักอินขึ้น มึงคิดยังไงกับกฎของชมรมที่ว่าห้ามมีแฟนวะ กูจะให้ทุกคนโหวตใหม่ ใครยอมให้มีแฟนได้ยกมือ กูไม่ยอมหรอก กฎก็ต้องเป็นกฎ กูทำเพื่อชมรมนะเว้ย ติดตามชม แฟนผมเป็นประธานนักเรียน ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่ View เวลา 4 ทุ่มครึ่ง แต่รู้เลยนะทุกคนแบบไปทำหน้าก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม ไม่ได้ทำค่ะ ทำไมไม่ทำอ่ะทำไมแบบแปลก ช่างแต่งหน้ามันดียังไงล่ะ หน้ามันดูแบบเหมือนไปยกกระชับกันมา เน่ไม่มีใครทำหน้าเลยนะ ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม เผยเที่ยวไทย ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุธิรักมันรักกัน สุธิรักฆ่าไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ เลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์กรอบแน่นกับแผ่นยักษ์มันสะใจทุกคำเลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์ธรรมดาโลกไม่มัน กลับเข้าสู่โปรเจกต์ Alpha ครับกับการแข่งขันในรอบ Survival Beta ตอนนี้ถึงเวลาของทีม Beta S2 ครับ เช่นเคยทีมทุกทีมวันนี้คือรู้สึกเลยว่าแบบแค่ออกมาก็ได้แบบความรู้สึก energy ของความเป็น swag เต็มที่เยี่ยมมากอ่ะมาพร้อมกับโชว์อะไรครับวันนี้ มาพร้อมกับโชว์เพลงหลอกครับผม เพลงชื่อว่าหลอก ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับกรรมการเพลงหลอกครับพี่แกงส้ม เพลงหลอกเนี่ยเป็นของ Night CNX นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยคือเป็นเพลงที่ร้องยากมาก เพราะว่าเนื้อมันเยอะมากนะครับมันจะพลาดได้ง่ายๆว่าตกลงมันจะสื่อสารอะไรกันแน่ในเพลงนี้ เพราะเนื้อมันมาเป็นพืชอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่รอดูเลยว่าความยากของเพลงเนี้ยในการสื่อสารอ่ะน้องจะสามารถเอาชนะความยากนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเลย นี่เอาล่ะเนื้อมันเยอะนะ ของดีเราก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ใช่ครับ มาเนื้อเน้นๆถึงเวลาของทีม Beta S2 ครับกับเพลงหลอกครับ
ทีนี้คนดูจะได้เห็นความแปลกแล้วก็ความแตกต่างจากทีมอื่นครับผมในทีมของพวกผมนั้นเป็นทีมแนวเซอร์คัสครับจะมีความที่แปลกบางอย่างแปลกตาดูท่านี้มันแปลกๆนะเหมือนทีมเราก็แบบผมเจออุปสรรคเยอะคือโชว์ผมมันแอบมีท่ายากเพราะเราก็หวั่นใจอยู่นิดนึงแต่ว่าก็รอดูเซอร์ไพรส์ได้เลยครับก็คนดูก็จะได้เห็นผมในมุมใหม่ๆแน่นอนความยากก็ไม่ได้ขึ้นความสามารถทีมผมก็อยากให้ทีมอื่นๆรอดูทีมผมได้เลยครับนอกจากโชว์อัลฟาแล้วก็น่าจะมีโชว์นี่แหละครับที่ดีพอๆกับโชว์อัลฟาได้เลยรอดูเลยครับผมสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายใจต้องทำไงเมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้วจะรักเธอหวังจะไม่เมื่อคนที่หลอกไม่บอกไม่รู้ตัวคำที่บอกให้รอจากใจที่ฉันกลัวเธอนั้นมาเพราะเธอบอกก็แค่เป็นคนที่รักอีกสักพักแล้วเธอก็ไปแต่การกระทำมันหมดเท่านั้นไม่อยากไปหวังคำพูดอะไรหรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดฉันมันไม่ค่อยจะถูกเธอลวงจะบอกเธอทำเพื่อฉันทุกสิ่งเรื่องจริงไม่มีสักอย่างบางครั้งที่บอกไม่รักคนอื่นและหันมากอดได้พอจะลืมและเขาไปก่อนแต่ทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกและลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไงคนคิดจะไปฉันไม่รักเธออีกแล้วสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไงเมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้วดุเดือดแบบรวมนักเต้นอะเต้นกันแบบปอดทะลุพุพังกันไปหมดเลยอะสุดยอดมากมีเหยียบหลังด้วยมันพอดีทุกอย่างคาดการมาแบบสุดยอดฮะ เต้นคมมากชอบมากเลย ต้องถามตัวแทนคนดูทางบ้านซีว่าไงฮะก็รู้สึกว่าการเต้นเนี่ยมีพลังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือการบิดเมโลดี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกออกไปจากโชว์ซึ่งมันเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่มันดึงเข้าไปทำให้เราดูต่อเนื่องตามโชว์ครับผมก็รู้สึกว่าทำได้ดีครับอาร์มบ้างอิ่มครับดูแล้วมันอิ่ม ข้าวเที่ยงมาเยอะเหรอฮะหรือยังไง ไม่ใช่วันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวแต่ต้องบอกว่าเบต้ากรุ๊ปนี้ทำให้ผมอิ่มได้นะฮะมันเหมือนห้ามหลับพวกเขาจะดึงเราเข้าไปอยู่ในโชว์พวกเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในการที่ทำทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบทั้งการร้องแล้วก็การเต้นทำให้คนดูรู้สึกแบบว้าวแล้วก็ประทับใจขอบคุณครับขอบคุณตัวแทนคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะเยี่ยมยอดมากๆแต่ต้องฟังจากกรรมการนะว่าเขารู้สึกไงบ้างครับพี่แกงส้มพี่รู้สึกว่าทีมเนี้ยเป็นทีมที่มีความตั้งใจมากๆตินิดนึงคือพี่รู้สึกว่า
energy ของแต่ละคนน่ะคือมันดีนะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเท่ากันพี่รู้สึกอย่างนี้อย่างพี่พูดตรงอันนี้พี่พูดนะอย่างโชว์นี้พี่จะลุ้นกรหน่อยเพราะว่าพี่รู้ว่ากรจะแบบดูแล้วกรจะแรงน้อยกว่าเพื่อนแต่พอมาดูเป็นภาพรวมพี่จะเห็นเลยว่ากรเนี่ยจะแรงน้อยกว่าคนอื่นมันเลยทำให้ว่าถ้าเราต้องโชว์ร่วมกันแล้วบางทีการบาลานซ์ energy ให้มันเป็นก้อนเดียวกันให้มันเท่ากันมันก็ช่วยให้โชว์มันสมูทกว่านี้ได้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณพี่แกงส้มครับพวกเรา3คนเหมือนช่วยน้องกรครับผมก็รู้สึกว่าเราก็พยายามเป็นทีมทุกคนจริงๆเรา4คนพยายามมากๆครับผมจริงๆผมก็มีแบบน้อยใจแบบตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเรายังทำได้ไม่ดีพออะไรอย่างนี้ผมก็พยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดครับเพื่อที่จะได้เท่าคนอื่นเพื่อที่จะให้โชว์มันดูส่งมาถามความเห็นพี่แต้มบ้างก็เป็นโชว์ที่ยากมากๆแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนสกิลสูงพอที่จะโฮสิ่งนี้ไว้ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเกินฝีมือเขาณวันนี้นะครับสิ่งที่ยังลังเลก็คือว่าแล้วถ้าโจทย์คือสแวกเนี่ยสิ่งนี้คือสแวกหรือเปล่าวะคือผมรู้สึกอย่างนั้นแค่นั้นเองเราอาจจะตีโจทย์เพลงนี้ซับซ้อนเกินไปหรือว่าอาจจะยังเข้าไม่ถึงสิ่งที่ต้องสื่อสารออกไปมากพอเราจะบอกว่ามาตรฐานตอนนี้ครับในเรื่องเต้นเนี่ยมันก้าวกระโดดมากๆเลยมาถึงวีคนี้เนี่ยมันกายกรรมชัดๆคือแบบโดดตีลังกาถอยหลังขึ้นเก้าอี้กันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหมันสุดยอดมากอันนี้ขอชื่นชมความสามารถในเรื่องการเต้นของน้องๆทุกๆคนก่อนเลยนะครับว่ามันดีมากเลยเพลงนี้เนี่ยเรามีพร็อพด้วยก็คือไม้อันนี้นะครับตุ้ยทำได้ดีมากนะก็ขอชื่นชมตุ้ยมีการเตะไม้เพื่อทำให้มันเพื่อดันความรู้สึกของเราให้มันไปต่อให้ความตื่นเต้นของโชว์มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับในโชว์ครั้งนี้เรามองว่าคนที่สแวกที่สุดคือตุ้ยนะครับผมก็รู้สึกดีครับที่พี่แดนชมแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของผมตรงนั้นก็อาจจะเป็นด้วยท่อนด้วยหรือว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ผมโดดเด่นขึ้นมาในวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณพี่แดนด้วยครับโชว์นี้เป็นโชว์ที่โชว์เคสความสามารถของแต่ละคนมาชัดมันเห็นชัดเลยว่าใครเต้นคมใครเต้นแข็งแรงใครร้องแข็งแรงใครร้องที่ยังช้ากว่าเพื่อนอยู่มันจะเห็นชัดมากแต่ที่เห็นทุกคนแน่ๆเนี่ยก็คือทุกคนพัฒนาขึ้นมาหมดเลยตุ้ยเด่นมากในวันนี้ถ้าเกิดพูดถึงความสามารถเฉพาะตัวเรารู้อยู่แล้ววันโชว์นี้ยิ่งเห็นเลยว่าตุ้ยแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการร้องการ movement คนเดียวแต่โดยรวม4คนวันนี้พัฒนาหมดเลยครับดีใจได้ดูครับขอบคุณกรรมการครับผมคิดว่ามันสามารถเป็นโชว์ที่ดีที่สุดได้ครับผมยังเชื่อมั่นในทีมครับว่าเราจะได้เข้ารอบผ่านไปแล้วกับเบต้า3 ทีมยังเหลืออีก1 ทีมครับดูซิว่าผลงานเขาจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดช่วงหน้ากับโปรเจกต์อัลฟาครับช่วงหน้าพบกับโชว์สุดท้ายจากทีมเบต้า S3 เมื่อก่อนเคยร้ายแบบงานของพวกเขาจะสวักพอที่จะเอาชนะใจกรรมการได้หรือไม่รอติดตามสักครู่เดียวก็นี่แหละค่ะชีวิตของนีออนสาวช่างฝันเฝ้าร้านซักรีดมิดไนท์ลอนดรีมีลูกค้าซักผ้าหลากหลายชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพี่คะผ้าล้นตู้แล้วค่ะไม่มีใครที่ทำให้ฉันจดจำและอยากจะทำความรู้จักสักเท่าไหร่นอกจากเขาคนนั้นคนที่ทำให้ทุกค่ำคืนของฉันมันสเปเชียลขึ้นมาคุณน่ะคือพระเอกในฝันของฉันเลยนะคะนี่ดูละครเยอะไปเหรอเขาหายไปแค่อาทิตย์เดียวแค่เนี้ยมึงถึงขั้นต้องเข้าไปร้องไห้ในเครื่องซักผ้าเลยเหรอวันเนี้ยกูต้องหาเขาให้เจอเงินจริงเงินปลอมวะเนี่ยเฮ้ยคุณกระเป๋าอยู่ไหนเชี่ยแล้วกูว้าวคุณเป็นคนเอาเงินไปซ่อนกระเป๋าคนอื่นขโมยไปใช่ไหมแรงมากสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือเราต้องตามผู้ต้องสงสัยเริ่มจากคนแรกหนุ่มนักศึกษาที่ฟิตเนสพูดกับผมเหรอครับคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมไม่ใช่คนน่ากลัวผมเป็นคนน่ารักหนูอยากกินนั่นมันสาวคาราโอเกะคนนั้นนี่ก็หมายว่ามีใครบางคนมาขโมยอยู่ในกระเป๋านี้ไปยังไงล่ะถ้าเช่าเนี่ยผมไม่ปล่อยผ่านและเป็นดิวเชื่อสิว่าเงินที่เราได้มาจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปตลอดกาลคุณนั่นกระเป๋าคุณนี่แล้วถ้ามึง2 คนเนี่ยนะหาเงิน
เงินมาให้กูไม่ได้แล้วก็รับรองว่ามึงสองคนเนี่ยได้ไปขยี้ผ้าในนรกแน่ จะบอกไม่บอก ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไป กูถามมึงจะบอกนั่นกับดักไม่ชอบควายแกอย่าให้ฉันต้องร้ายนะรู้ปะว่าถ้านี่เป็นโมเมนต์ในนิยายอะผมจะเขียนว่าพระเอกนางเอกตามองตาแล้วริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆใกล้กันและจูบกัน แต่ขอโทษนะ มึงสองคนนี้ต้องไปเป็นแฟนกันในนรกว่ะแล้วชาติหน้าเนี่ยค่อยเกิดใหม่กลับมาแก้แค้นกูก็แล้วกันตายซะ It's time to end game ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุธิรักมันรักกัน สุธิรักฆ่าไอ้ไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ หรือว่ามีคนอื่นที่ยิงมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นไป พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายภูเขาอีกคนนึงนะน้าฝากดูน้องด้วย พี่ต้องถามของขวัญมากกว่าว่าทำไมถึงยังอดทนกับพี่ หนูดีใจนะที่วันนี้พี่ภูเขาของหนูกลับมาหนูแค่อยากให้มันจบ อยากให้พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเรามาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 4:30 น.เฮ้ย เรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเล่นโรมิโอกับจูเลียตด้วยวะ ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราอะเจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะ AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับในรอบ Survival Beta และตอนนี้ถึงเวลาของ Beta ทีมสุดท้ายครับ พวกเขาจะทำให้การตัดสินวันนี้ยากขึ้นไปอีกได้หรือไม่ ไปพบกันเลยครับกับทีม S3 ครับ มั่นใจขนาดไหน ว่าไปพี่ดำ100%ครับ นี่เตรียมเพลงอะไรมาครับ เพลงเสือสิ้นลายครับ เสือสิ้นลายเป็นไงกรรมการพี่แต้มถึงกับโอ้เลย เป็นเพลงที่รวมตัวสแวกของวงการเพลงไทยเอาไว้ครับ อ๋อ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันไม่สแวกขนาดนั้น เนื้อเพลงเป็นแบบว่าจากคนที่เคยแบบร้ายกลายเป็นคนที่สิ้นลาย มันจะแบบเป็นการสแวกแบบพ่อลูกอ่อนอ่ะมันจะเป็นยังไงก็น่าสนใจว่าน้องๆวัยนี้จะตีความยังไงครับ ไม่ได้กดดันแต่รอดู เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับของทีมเบต้า S3 กับเพลงเสือสิ้นลายครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในสุดสิ้นลายก็คือจะเป็น4แนว G Style ก็แบบว่าครบทุกรสเลยครับก็คือแบบว่าน่าดูมากครับ เรามีหลายมูดมาก อย่างแรกก็คือความสวกความกวน ความมั่นใจ ความมันหน้า คนดูจะได้เห็นความการตีความสแวกใหม่ ไม่จำเป็นต้องออกมาแรปหรือว่าออกมาแบบเต้นฮิปฮอปมันอาจจะเป็นแบบแนวอื่นที่แบบนี่ก็เท่เหมือนกัน คนดูจะได้เห็นแบบความแปลกจริงๆอ่ะแบบบอยแบนด์แบบขายหล่ออันนี้ไม่ใช่ เป็นแนวใหม่ บอกเลยว่าดูเราต้องแบบไม่กระพริบตา แล้วในตอนนี้อยากจะหยุดแล้วไม่เยอะมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าชู้อันนี้ยอมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเขานอนเมื่อก่อนนี้ญาติเขายังระออพี่เลยนาฬิกาบอก10 โมงเช้ายังอยู่ในพาร์ตี้เลยแต่เธอและปัจจุบันไม่เอาหน้าที่ใครกลายเป็นเสื้อแล้วอยู่ดีๆพี่กลายเป็นบาร์บี้เลย
พี่ลวกกระสุนตัวพี่เนื้อกันกับคะแนนแต่พอจะเธอแล้วเบบี้พอแล้วไม่อยากจะเดินเซอยากเป็นคนดีเพื่อนข้างคนสักคนแต่กลายไม่เป็นคนที่โอเคผู้ร้ายไม่แต่มาวันนี้สวัสดีพ่อตาสวัสดีครับแม่ยายอย่าทิ้งร้องไว้ผมทำตัวแล้วรู้ไหมขอดูแลลูกสาวแม่จนวันตายชีวิตที่เธอบอกตัวเองให้พอไม่งั้นเธอคงไม่รอฉันอาจเป็นคนไม่ดีหรืออาจจะดีไม่พอแต่ให้เธอไปหมดแล้วเท่าที่มีฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วแต่ตอนนี้อยากจะหยุดแล้วนี่เยอะมันวุ่นวายเมื่อก่อนต้องชื่อวันนี้ยอมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเข้านอนเพื่อนบอกใครกลัวเมียนายออกจากแก๊งเราไปไม่สมควรรอบข้างจะว่าไงเป็นไอจอนแทงเดี๋ยวเราจะไปตั้งแก๊งใหม่เลิกสะสมฟาเดียวแล้วก็ไปหาไม้ดีสาวๆเลิกดูนี่เรื่องตัวชู้แต่ไม่รู้ผมไม่จำโดยมีโนรู้จะเป็นประจำและนั่นคือภาพที่มีแน่ดีชมเด้ตอนนี้หมดห่วงไม่ต้องระแวงเข้ามาตอนเซ็กซี่เมื่อก่อนแอบแชทพูดตรงๆแต่ปัจจุบันนี้เป็นคนละคนเธอไม่ต้องลุ้นเป็นสามตัวปมมาละหาเฟซบุ๊กก็เจอไปเจอโจมที่หยุดที่เธอบอกตัวเองไม่พอจะคงไม่รอฉันได้เป็นคนไม่ดีหรืออาจจะดีไม่พอแต่ให้เธอไปหมดแล้วเท่าที่มีเมื่อก่อนเคยร้ายแม้ตอนรู้ร้ายก็อยู่มาลงกินชูมาให้สบายให้ตายแต่บอกกูร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสื้อสิ้นลายอยู่ look into my eyes สบายให้ตายถ้าทำได้จริง please say my rings I promise to be your wings baby จำผิดสัญญาจำไม่ได้จะพูดมาขอสาบานให้ตายย่าเพื่อนพี่เธอเอาไปให้หมดเลยได้กะมีไปสักกี่พื้นจะเอามาให้หมดเลยอยากได้เสื้อผ้ารองเท้าทุกทีจะเป็นสดเลยอยากได้กุชงกุชี่เธอบัตรไปหมดเลยเมื่อก่อนมันเคยร้ายแบบบ่อยดูร้ายคล้ายไปอยู่ลงลุกกินชูมาไอ้สาบานให้ตายร้ายตอนนี้เป็นเสื้อสิ้นลายลุกกินชูมาไอ้สาบานให้ตายประเมินมันสุดมากสแวกกันเต็มที่มากๆเลยจริงๆไม่เชื่อต้องถามฝั่งนี้คือแบบจอยกันสุดๆเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือตอนนี้ฮาร์ทเรทผมขึ้นสูงมากนะใช่ผมว้าวมากคือตั้งแต่เปิดมาคือพวกคุณทุกคนแพรวๆมากผมมาหันกลับไปนั่งคุยกับนีโอตลอดเลยตรงนี้แบบซีเลย อันนี้จริงๆนะจริงๆ แล้วเขาไม่กลัวเราด้วยนะผมเห็นตอนท้าย ใช่แล้วตอนท้ายครับเขาชี้หน้าคุณเลยนะชี้ผมมาอย่างเงี้ยจนผมก็รู้สึกว่าแบบอะไรอ่ะผมว่าวันนี้ทุกคนได้ก้าวข้ามผ่านบางอย่างไปสำหรับโชว์นี้จริงๆ ขอบคุณนะฮะตัวแทนผู้ชมทางบ้านฟังจากกรรมการกันบ้างเมื่อกี้โอ้ยมีแต่คำชมไม่แน่นะ กรรมการอาจจะเห็นต่างก็ได้โหดๆเลยดีกว่าเริ่มที่พี่แดนเลยโอ้โหโคตรดีสนุกมากอะอย่ามันเหมือนเราดูคอนเสิร์ตเลยอะลืมว่าตัวเองแบบต้องเป็นกรรมการอยู่อะครับสนุกมากแบบว่าดีกว่าอัลฟาด้วยสำหรับวันนี้เรารู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆเรื่องของการใช้ภาษามือคีย์ทำให้ดีมากคีย์ทำให้ดีมากเลยในการที่แบบใช้มือเล่าว่าแบบฉันรู้สึกอะไรชอบอะไรไม่ยังไงเก่งมากนะครับไทม์พี่ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมเรามากพี่รับรู้ว่าเราเก็บคอมเมนต์ของพวกพี่ๆไปปรับปรุงแก้ไขจนเป็นเราที่ดีขึ้นในวันนี้ว้าวพงเองก็รักษามาตรฐานได้ดีแล้วก็นิกกี้อย่างที่ทุกคนก็พูดอะไม่คิดเลยเราไม่คิดเลยว่าแบบนิกกี้ทำงี้ได้เหรอนึกว่าแบบเราทำเสียงแพ้ได้อย่างเดียวไงเราทำได้ว่ะรู้สึกดีมากๆที่แบบเรามีคู่แข่งที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนที่เราดูอัลฟาเราสนุกแล้วอะแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเราดีกว่าอัลฟาแปลว่าเราต้องสนุกกว่าแน่นอนกำลังใจมาใจฟูเอาอีกแล้วเหรอโดนแซะอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เรื่องจริงแหละเพราะเขาเพอร์ฟอร์มออกมาได้ดีจริงๆอะแบบโดดเด่นทั้งทุกด้านเลยตอนฟังก็รู้สึกแบบเสียเซลล์อะไม่แพ้เขาหรอกครับแต่แบบเขาอาจจะแบบมีอีกมุมที่มันแบบแปลกใหม่กว่าเราบอกเลยว่าวันนี้มีคนเกิดแน่มีคนเกิดแน่หลายคนด้วยขอบคุณที่ทำให้เราเข้าใจคำว่า swag
อีกแบบหนึ่งชอบสีหน้าชอบแววตาชอบทุกอย่างทุกคนพัฒนาขึ้นมากทายก็ดี ทุกคนเป็นตัวเองคีนก็ดีนิกกี้กับฮงอ่ะฉายขึ้นมาอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ในหัวมีแต่คิดว่าจะเอาคนไหนเข้าไปชิงอัลฟาดี โอ้โหพี่ดำครับ ผมชอบมากเลยนะครับผมชอบมากคือตั้งแต่เห็นรายชื่อเพลง4เพลงแล้วแบบแล้วโอ้โหนี่มันจะสแวกยังไงแล้วก็ที่ผ่านมาแล้วก็แบบยังงงอยู่ว่าทำยังไงให้มันสแวกแล้วก็เจอโชว์เนี้ยแล้วก็แบบทำไมเขาไม่แต่งตัวเป็นฮิปฮอปดำๆใส่บลิงออกมาวะปรากฏว่าดูจบแล้วแบบเฮ้ยนี่มันแก๊งสเตอร์ว่ะมันคือแก๊งยากุซ่าได้นะแบบเขาเก่านะแต่ว่าวันนี้เขามาสนุกแบบสแวกรู้สึกว่า4คนนี้คอนทริบิวต์สิ่งนี้ออกมาให้ผมคนที่ผมรู้สึกว่าเขาสแวกมาที่สุดมาตลอดคือฮงวันนี้เราก็คาดหวังกับเขาแล้วก็ฮงเขายังทำได้อยู่รู้สึกว่าเราประทับใจที่ได้โจทย์ตลกทาเลนต์ยังไงเขาก็ยังคีปคาแรคเตอร์เขาได้อยู่อยากให้ทุกคนจำโชว์นี้ไว้ว่าพี่ว่าคือจุดสูงสุดของรายการที่เราเคยผ่านมาเลยคือแบบมันดีมากเลยครับดีใจครับดีใจที่แบบว่ายังรักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้ แล้วก็ยังแอดลูกเล่นอะไรเข้าไปอีกให้แบบพี่ๆเขาไม่เบื่อ พี่แกงส้มครับเซอร์ไพรส์กับน้องทั้ง4คนมากเพราะว่ามันพัฒนาการมันก้าวกระโดดจริงๆมันลงตัวมากๆผมว่าคีย์สำคัญที่โชว์เนี้ยมันดีการที่เขาเป็นทีมการที่เขาสนุกการที่เขาเอนจอยการที่เขาให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียดนะครับนี่ต่างหากคือสิ่งที่ทำให้โชว์เนี้ยมันเป็นโชว์ให้ดีที่สุดจริงๆฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกทีมเลยละกันอยากให้ดูเป็นเคสสตั๊ดดี้เลยอันนี้จริงจังมากนะครับเพราะว่าในโชว์ต่อไปเดี๋ยวทุกคนก็โดนคล้าอีกแล้วถ้าทุกคนเก็ตตรงเนี้ยพี่เชื่อว่าทุกโชว์มันดีได้เว้ยไม่ว่าจะดนตรีมันเป็นแบบไหนไม่ว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นแบบไหนนี่คือคนที่ตีโจทย์สแวกได้จริงๆ4คนเนี้ยพี่ก็ต้องขอพูดจริงนะพี่ชอบกับโชว์อัลฟาจริงทีมเบต้า S3 ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง คิดว่าทีมตัวเองเป็นทีมที่ดีที่สุดครับพูดตรงๆเลยก็คือทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่ไม่มีข้อติเตียนเลยคาดหวังเขาว่าเป็นทีมที่ดีที่สุด แบบแรกมันตกใจครับแบบว่าที่เราเหนื่อยมามันแบบส่งผลแบบดีขนาดนี้เลยอ่ะมันดีมากเลยครับแล้วอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือ ทุกคนจะยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับช่วงหน้าถึงเวลาตัดสิน2โชว์ที่ได้ไปต่อจะเป็นทีมใดและใครจะเป็น4คนที่ต้องเดินออกจากการแข่งขันมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันสักครู่เดียวแล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเราสวัสดีครับ คนไหนไอ้ปามาเนี่ยไม่เจอนานกูจำไม่ได้หรอก ผมเองครับ นี่พ่อมึงใช้มึงไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลลูกเจ้านายมันเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะ อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวหรอก ทำไมมึงถึงจูบกูวะ แค่ผมเห็นคุณหนึ่งสบายใจอะก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ผมสำเร็จแล้ว ติดตามชมเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว ทุกวันอังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และทาง YouTube GMM TV พร้อมกันทั่วโลกจริงมีเรื่องสำคัญมากๆเลยจะคุยด้วย เรื่องคือวันนั้นใช่ปะ ใช่ อยากรู้มากใช่ปะเราจะเล่าให้ฟังก็ได้ เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าเธอฮอตขนาดนี้เลยอะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่ดูน่าสนใจที่สุดเลย ทีมเก็บของไปไหน เราดูพักการเรียน สอนเรื่องอะไรอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้ ติดตามชม The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ปทุกวันจันทร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุทธิรักมันรักกัน สุทธิรักฆ่าไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ หรือว่ามีคนอื่นที่ยิงมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นไป พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายภูเขาอีกคนนึงนะน้าฝากดูน้องด้วยพี่ต้องถามของขวัญมากกว่าว่าทำไมถึงยังอดทนกับพี่ หนูดีใจนะที่วันนี้พี่ภูเขาของหนูกลับมาหนูแค่อยากให้มันจบ อยากให้พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเรามาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 4:30 น.เฮ้ยเรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเล่นโรบิโอกับจูเลียตด้วยวะถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราเจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะความรักมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปว่ะ
มันอาจจะทำให้กูร้องเพลงหลักอินขึ้น มึงคิดยังไงกับกฎของชมรมที่ว่าห้ามมีแฟนวะ กูจะให้ทุกคนโหวตใหม่ ใครยอมให้มีแฟนได้ยกมือ กูไม่ยอมหรอก กฎก็ต้องเป็นกฎ กูทำเพื่อชมรมนะเว้ย ติดตามชม แฟนผมเป็นประธานนักเรียน ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง แต่รู้เลยนะทุกคนแบบไปทำหน้าก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหมไม่ได้ทำค่ะทำไมไม่ทำอ่ะทำไมแบบแปลกช่างแต่งหน้ามันดีค่ะ หน้ามันดูแบบเหมือนไปยกกระชับกันมา เน่ไม่มีใครทำหน้าเลยนะ ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม ช่วยไปทำหน่อยได้ไหม เผยเที่ยวไทย ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุทธิรักมันรักกัน สุทธิรักค่ายไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up กลับเข้าสู่ Project Alpha ครับกับรอบ Survival Beta จากเบต้าทั้ง 4 ทีมครับ จะมีเพียงแค่ 2 ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปของผลการตัดสินจากกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมเบต้าที่ทำผลงานได้ดีที่สุด 2 ทีมจะเป็นทีมใด ขอเชิญพี่แกงส้มประกาศทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบครับ สำหรับเบต้าทีมแรกนะครับ ที่จะได้ผ่านเข้ารอบก็คือเบต้า S1 ครับผมแฟนใหม่หน้าคุณครับ ต้องถามกรรมการครับว่าทำไมถึงให้ทีมนี้ สังเกตได้เลยว่าทีมนี้พัฒนาการดี แล้วมันลงตัวกลมกล่อมที่สุด ก็ไม่แปลกใจที่ทีมนี้จะได้เข้ารอบทีมแรกครับผม ยินดีด้วยนะครับกับทีมนี้ พอเขาประกาศมาก็คือแบบโหทุกคนแบบดีใจมากที่ทุกคนทำมามันประสบความสำเร็จแล้ว แล้วทุกคนเห็นนะครับอยากขอบคุณทุกคนมากครับ เหลืออีก 1 ทีมเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอเชิญฟังจากพี่โตครับ อีก1 ทีมเบต้าที่จะได้เข้ารอบในวันนี้ก็คือ เบต้า S3 เสือสิ้นลายครับ ย้ำกันอีกสักรอบครับทำไมถึงเป็น S3 ครับ คำว่า swag ในวันเนี้ยที่เราดูทุกโชว์มาในวันเนี้ยเบต้า S3 น่าจะแสดงให้เห็นความ swag ความหมายของคำว่า swag ได้ดีที่สุดครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับกับเบต้าทีม S3 ครับ เราดีใจที่เราได้เข้ารอบ แล้วเราตั้งใจทำสิ่งนี้เราผลตอบรับกลับมามันดีภูมิใจในตัวเองแล้วภูมิใจในทุกคนขอบคุณตัวเองกับเพื่อนที่ทำงานหนักมากๆ และนี่คือเบต้าทั้ง 2 ทีมที่ไม่ได้ถูกเลือกครับ นั่นหมายความว่าเส้นทางในรายการของพวกเขาทั้ง 8 คนจะถูกตัดสินด้วยการโหวตของผู้ชมทั้งประเทศครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีเบต้าที่ต้องออกจากการแข่งขันถึง 4 คนด้วยกัน นั่นหมายความว่าจะมีเพียง 4 คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ และเบต้าคนแรกที่ได้ไปต่อในรายการคือA05 แชมป์ครับ ก็อยากจะขอบคุณแบบทุกคนที่โหวตให้แชมป์นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนโหวตเอ็นดูแชมป์นะครับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ และคนที่ 2 ก็คือ
A21 ออตโต้ครับ ก็พอได้โต้ใช่ไหมโต้ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบเราเคยคุยกับพี่แชมป์ไว้ว่าอยากเข้าไปด้วยกันต่อ ซึ่งมันก็เป็นจริงโต้ก็ดีใจมากๆครับ เหลือเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และ 4 คนที่จะต้องออกจากรายการนะครับ อีก 1 คนที่ได้ผ่านเข้ารอบคือ A22 พีมครับ มันพูดไม่ถูก เพราะว่าเราเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน เราเคยอยู่ในจุดนี้มาแล้วในรอบที่แล้ว และคนสุดท้ายที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสัปดาห์นี้ก็คือ A26 ตุ้ยครับ ก็รู้สึกดีครับ แต่มันก็รู้สึกใจหายมากแล้วก็แบบมีผมที่แบบว่าได้โอกาสกลับเข้ามาในรายการต่อคนเดียวเลย นั่นหมายความว่าน้องๆเบต้าทั้ง 4 คนไม่ได้ไปต่อนะถามความรู้สึกกันหน่อยครับ ครับก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณทางรายการก่อนนะครับที่มอบโอกาสให้คอปได้มาทำความฝันแล้วก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาเราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วก็สู้กันหนักมากก็มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่าของผมมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สำหรับผมก็เป็นเส้นทางเล็กๆน้อยๆของตัวผมเองด้วยครับที่ผมได้มาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สู้กันมาด้วยกันตลอดขอบคุณมากครับ มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากที่คนคนหนึ่งแบบเด็กคนนี้แบบได้มาอยู่จุดนี้ได้มาถึงตรงนี้แล้วฮะไม่อยากให้เพื่อนต้องเสียใจครับเพราะว่ามันคือเวลาที่มีค่าของพวกเราอ่ะไม่อยากให้มันจำเป็นแบบความทรงจำที่แย่ผมเชื่อว่าชีวิตต่อจากนี้ผมจะมีคุณภาพมากขึ้นเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในรายการนี้ฮะขอบคุณครับผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากรายการนี้เยอะมากๆเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตผมนะครับแล้วก็ผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ในรายการนี้เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้ดิเว้ย สู้ต่อนะอย่าทำเสียอย่าทำให้ผิดหวังนะเว้ย สุดยอดแห่งสปิริตเลยเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับเบต้าทั้ง 4 คนด้วยครับขอบคุณครับสู้ๆนะน้องๆเชิญครับผมก็รู้สึกเฟลนิดหน่อยที่แบบว่าพร้อมไม่ได้มาก็ขอให้พร้อมพี่คอปครับก่อนแล้วก็อาชิอยากให้คีไฟติ้งแต่อยู่พัฒนาเราไว้มาเจอกันฮะ 1 ใน 2 ทีมนี้จะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ก้าวขึ้นมาเป็นโชว์ที่ดีที่สุดประจำสัปดาห์ช่วงหน้ารู้แน่นอน ก็นี่แหละค่ะ ชีวิตของนีออนสาวช่างฝันเฝ้าร้านซักรีดมิดไนท์ลอนดรีมีลูกค้าซักผ้าหลากหลายชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปพี่คะผ้าล้นตู้แล้วค่ะไม่มีใครที่ทำให้ฉันจดจำและอยากจะทำความรู้จักสักเท่าไหร่นอกจากเขาคนนั้นคนที่ทำให้ทุกค่ำคืนของฉันมันสเปเชียลขึ้นมาคุณน่ะคือพระเอกในฝันของฉันเลยนะคะนี่ดูละครเยอะไปเหรอเขาหายไปแค่อาทิตย์เดียวแค่เนี้ยมึงถึงขั้นต้องเข้าไปร้องไห้ในเครื่องซักผ้าเลยเหรอ วันเนี้ยกูต้องหาเขาให้เจอเงินจริงเงินปลอมวะเนี่ยเฮ้ยคุณ กระเป๋าอยู่ไหน เชี่ยแล้วกูว้าคุณเป็นคนเอาเงินไปซ่อนกระเป๋าคนอื่นขโมยไปใช่ไหมแรงมาก สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือเราต้องตามผู้ต้องสงสัยเริ่มจากคนแรกหนุ่มนักศึกษาที่ฟิตเนสพูดกับผมเหรอครับคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมไม่ใช่คนน่ากลัวผมเป็นคนน่ารัก หนูอยากกินนั่นมันสาวคาราโอเกะคนนั้นนี่ก็หมายว่ามีใครบางคนมาขโมยอยู่ในกระเป๋านี้ไปยังไงล่ะ
ถ้าเข้าเนี่ยผมไม่ปล่อยพลาดหรอก และบิวเชื่อสิว่าเงินที่เราได้มาจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปตลอดกาล คุณนั่นกระเป๋าคุณนี่เบอร์เองแล้วถ้ามึงสองคนเนี่ยนะหาเงินมาให้กูไม่ได้แล้วก็รับรองว่ามึงสองคนเนี่ยได้ไปขยี้ผ้าในนรกแน่จะบอกไม่บอกก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เอาไปกูทำนั่นกำลังไม่ชอบควายแกอย่าให้ฉันต้องร้ายนะคุณรู้ปะว่าถ้านี่เป็นโมเมนต์ในนิยายอะผมจะเขียนว่าพระเอกนางเอกตามองตาและริมฝีปากของเขาก็ค่อยๆใกล้กันและจูบกัน แต่ขอโทษนะมึงสองคนนี้ต้องไปเป็นแฟนกันในนรกว่ะแล้วชาติหน้าเนี่ยค่อยเกิดใหม่กลับมาแก้แค้นกูก็แล้วกันตายซะ It's time to end game ตอนที่ไม้มันยังอยู่ เธอรู้มาตลอดเลยใช่ไหมว่าไม้กับสุธิรักมันรักกัน สุธิรักฆ่าไม้แล้วเอาเงินมันไป ก็ไม่น่าใช่ หรือว่ามีคนอื่นที่ยิงมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นไป พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายภูเขาอีกคนนึงนะน้าฝากดูน้องด้วย พี่ต้องถามของขวัญมากกว่าว่าทำไมถึงยังอดทนกับพี่ หนูดีใจนะ ที่วันนี้พี่ภูเขาของหนูกลับมา หนูแค่อยากให้มันจบ อยากให้พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆเรามาช่วยกันทำให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 นทางช่อง GMM 25ย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 22:30 นเฮ้ย เรื่องอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเล่นโรมิโอกับจูเลียตด้วยวะ ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเราอะนะเจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะ โออิชิกรีนทีทำจากใบชาเขียวแท้ที่มีคาเทชิน การแข่งขันรอบ Survival Beta ตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ Beta ทีมที่ดีที่สุดกับโจทย์ Swag จะเป็นทีมใด ระหว่างทีม S1 ในเพลงแฟนใหม่น่าคุ้นหรือทีม S3 ในเพลงเสือสิ้นลาย ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ Beta ทีมที่ดีที่สุดกับโจทย์ Swag จะเป็นทีมใด ไปฟังการตัดสินจากพี่แดนเลยครับ เบต้าที่เป็น Best Show ของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ S3 ครับผม และนั่นหมายความว่า Best Beta ที่มีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟาจะถูกคัดเลือกจากทีมนี้เท่านั้นครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ จะมีเพียงหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในทีมนี้นั่นแหละ Best Beta สำหรับ EP นี้จะเป็นใครฟังจากพี่สแตมครับ ครับสำหรับ Best Beta ใน EP นี้นะครับ ก็คือ คิดครับว่าอาจจะเป็นเราอีกก็ได้ยิงเล็งไว้2 คนก็คือพี่ฮงกับพี่นิกกี้เขาได้ทำสิ่งที่แบบว่าไม่เคยทำมาก่อนและพี่ฮงคือแบบแค่ตรงคาแรคเตอร์ของพี่ฮงทำดีแหละ แต่ว่าพี่นิกกี้ดีกว่าเยอะมากมันก็ลุ้นครับเราก็รู้ว่าฮงก็ทำได้ดีเราก็รู้ตัวว่าวันนี้เราเสือล้มได้ดี เขาคือ A09 น้องฮงครับ A09 น้องฮงครับ Best Beta ประจำสัปดาห์นี้ มันก็เหมือนแบบว่าพอได้มันไม่ได้ดูว่าดีใจแบบโอ้ยได้เลยแต่แบบฉันต้องมาทำโชว์เดียว ความกดดันมันก็
เหมือนอยู่บนไหล่เราแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นบันไดเลย จริงๆก็ยากมากเลยนะครับ4คนนี้คือจตุรเทพเลยนะ คือเป็นวงได้เลย แล้วก็เราก็คิดกันอยู่นานมากว่าใครจะเป็นเบสเบต้าในสัปดาห์นี้ด้วยโจทย์มันคือความสวกแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องฮงเนี่ยแบบตอบโจทย์ในอาทิตย์นี้ได้ดีที่สุดมันสวกมากเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเลือก1 ใน 4 คนเนี่ยผมขอเป็นน้องฮงเลยกันครับ น้องฮงครับเบสเบต้าประจำสัปดาห์นี้ ตอนนี้ถึงเวลา Challenge ตำแหน่งอัลฟาแล้วครับ มีอะไรอยากจะพูดกับเบสเบต้าไหมฮะ ไม่อยากนั่งแล้วครับ อยากลงมาเต้นพอดีอยากเฉิดฉาย ก็ถ้าอยากดูรายการโปรเจกต์อัลฟาที่มีแต่แอดทำผมก็ท้าอีกรอบนะครับ นี่ รอบที่แล้วผมลงไปแล้วผมก็ขึ้นมาได้นะครับ ถ้ารอบนี้คิดว่าผมลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ก็ลองดูครับ อยากบอกว่าคิดถึงโชว์เดี่ยวจังเลย เลือกผมลงไปแข่งก็ได้ครับ ยังไงผมก็กลับมาที่เดิมอยู่ดี เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาของเบสเบต้าแล้วครับ และอัลฟาที่คุณจะเลือก Challenge คือ มาทำโชว์เดียวให้หายคิดถึงมาเลโก้มา ก็ต้อง4เราแล้วแหละ เราขอมาเหมือนเทวดาก็จะจัดให้ ก็เดี๋ยวจะทำโชว์ออกมาให้สนุกให้การแข่งขันมาดูดเดือดให้มันสนุกแล้วกัน เท่าที่ผมดูมาผมคิดว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์ฮงกับเลโก้ค่อนข้างสูสีกันมาตลอด ตอนนี้เลโก้อาจจะขึ้นไปอีกระดับแล้ว แต่ผมคิดว่าผมสามารถไปเทียบเท่าเลโก้ได้ เลโก้ที่ตัวเต็งของรายการโปรเจกต์อัลฟา แต่ไม่ได้มีเพียงแค่ 2 คนครับ ที่จะทำการแข่งขัน มีอัลฟาอีก 1 คน แต่คนนี้ถูกบังคับลงมาแข่งขันในรอบนี้อัลฟาที่มีคะแนนโหวตสะสมจากผู้ชมในประเทศน้อยที่สุด คือ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะฮะ A08 ฟลุกครับ โอ้โห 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 ผมพยายามโชว์แบบเต็มที่มากๆอ่ะแบบว่ามารักผมเถอะนะ มาแบบช่วยโหวตให้ผมหน่อยนะ ผมก็มีประสบการณ์มาแล้ว ก็ยังไงก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ นี่เลยครับ 3 คนนี้โฉมหน้าของ 3 คนที่จะต้องมาแข่งขันทำโชว์เดี่ยวเต็มรูปแบบ จะมีเพียง 2 คนเท่านั้นครับ ที่จะได้ตำแหน่งอัลฟาส่วน 1 คนที่เหลือจะต้องไปเป็นเบต้านอกจากนั้นแล้วความพิเศษในสัปดาห์หน้าครับ เรามีสเปเชียลโชว์ที่พิเศษจริงๆครับ เพราะว่ามีถึง 6 ผู้เข้าแข่งขันด้วยกันครับ ที่ได้ทำโชว์นี้ โดย 2 คนแรกครับมาจากอัลฟาที่ไม่ได้ลงแข่งเอาล่ะ งั้นประกาศกันต่อเลยนอกจาก 2 คนนี้ที่จะได้ทำสเปเชียลโชว์ครับ ผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดจากผู้ชมทั่วประเทศ สูงสุด 2 คนครับ จะได้ทำสเปเชียลโชว์คนนั้นคือ A22 พิมพ์ครับ และ A21 ออตโต้ครับ 4 คนแล้วนะ เราต้องการ 6 คนครับ อีก 1 คนจากคณะกรรมการครับ เราบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าวันนี้เราจะมีคนแจ้งเกิดใช่ไหมครับ ฉะนั้นอีก 1 คนที่จะได้โชว์ในสเปเชียลโชว์อาทิตย์หน้านะครับ A19 นิกกี้ครับ และอีก 1 คนครับจากรุ่นพี่ GMMTV ครับ เชิญพี่ก๊อตจิเลยครับ ค่ะ อีก 1 คนนะคะที่อยากจะเห็นขึ้นมาทำโชว์นะคะ เป็นคนที่ทำโชว์ในวันนี้ได้โดดเด่นเหมือนกัน นั่นก็คือน้องเดียวค่ะ นี่คือ 6 คนครับที่สัปดาห์หน้า เราจะได้เห็นสเปเชียลโชว์จากพวกเขากันเลยครับ และตอนนี้การโหวตรอบต่อไปได้เปิดขึ้นแล้วครับ ในวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ซึ่งก็คือวันนี้ทันทีที่รายการจบ แล้วก็จะปิดโหวตในวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม เวลา 6 โมงเย็นครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการโหวตได้ครับที่ gmmtvprojectalpha.com
นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการเรียลิตี้การฝึกซ้อมการเตรียมตัวของเหล่าผู้เข้าแข่งขันครับในรายการ Alpha Lab ทางช่อง YouTube Channel Project Alpha ครับและติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้ง 16 คนได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยครับสัปดาห์หน้าครับ Best Beta จะช่วงชิงตำแหน่ง Alpha ได้หรือไม่กลับมาติดตามกับรายการ Project Alpha ได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25 สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ